ที่ต้องหลีกเลี่ยงในการฝึกโยคะหน้าข้อที่ 1 คนที่ศัลยกรรมใบหน้าควรหลีกเลี่ยงการฝึกโยคะหน้าไม่ว่าคุณจะศัลยกรรมใบหน้าส่วนใดบนใบหน้าก็ตามนะคะควรหลีกเลี่ยงการฝึกโยคะหน้าหากคุณหมอยังไม่อนุญาตให้คุณขยับใบหน้าหรือออกกำลังกายใบหน้าปกติแล้วควรจะใช้เวลาในการฟื้นฟูใบหน้า 2-3 เดือนก่อนที่จะมีการออกกำลังกายใบหน้าข้อที่ 2 คนที่มีบาดแผลบนใบหน้ามีรอยฟกช้ำบนใบหน้าไม่ว่าบาดแผลนั้นจะเป็นแผลเพียงเล็กน้อยรอยถลอกรอยห่อเลือดรอยฟกช้ำดำเขียวก็ห้ามฝึกโยคะหน้าโดยเด็ดขาดเพราะการฝึกโยคะหน้าจะทำให้มีการขยับกล้ามเนื้อบนใบหน้าส่งผลให้มีการปวดที่บาดแผลลึกมากขึ้นแผลกว้างมากขึ้นทำให้เกิดการอักเสบหรือการปวดระบมบริเวณใบหน้ามากยิ่งขึ้นฉะนั้นจึงรอหรือให้เวลาแผลนั้นหายเป็นปกติก่อนที่เราจะมาฝึกโยคะหน้าข้อที่ 3 มือของเราสำคัญมากในการฝึกโยคะหน้าคนที่มีเล็บยาวต่อเล็บยาวสามารถฝึกโยคะหน้าได้นะคะแต่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเพราะท่าบางท่าในการฝึกโยคะหน้าอาจจะทำให้เราครูดผิวหนังเราได้ทิ่มตาหรือทำให้ใบหน้ามีบาดแผลได้มิมแนะนำค่ะให้เราตัดเล็บสั้นล้างมือให้สะอาดก่อนที่เราจะมาฝึกโยคะหน้าและนี่คือ3ข้อที่ควรหลีกเลี่ยงในการฝึกโยคะหน้าทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะว่าเราสามารถฝึกโยคะหน้าได้หรือยัง